สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและนับถือทุกทานระหว่างวัววาดาวนอกและดาวในดาวไก่ดาวไก่มวลชนคนลาวทุกมุมโลก3 ชนชาติ68 ชนเผ่าที่ว่าเป็นดาวรวมกันก็มื้อนี้ขน่อยเองน้ำแทงพวกเก่าลูกเจ้าร้านเจ้าออกมาสิเป่าเว้าแต่ความจริงออกมาเป็นพิธีกรตามเคยขน่อยถึงจะได้ก็ขอโทษขออภัยการเทคนิคมันอยากซ่าน้อยนึงโดยออกซ่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเฮามวลชนคนลาวเฮาหันขออภัยโทษด้วยเพราะว่าการเทคนิคของมันก็อาจจะคัดของเป็นบางจริงบางอย่างถึงจะได้ขน่อยกับวันนี้จากหน้าจอพี่น้องมั่นใจว่า3 มื้อต่ออาทิตย์อยู่ในหน้าจอแน่นอนถ้าพอแปรอายน้องบ่ว่าลาวนอกลาวในลาวอยู่ประเทศใดก็ขอให้ติดตามส้มฟังการแถลงของขน้อยทุกค่ำคืน3 มื้อต่ออาทิตย์เพราะฉะนั้นมื้อนี้ขน้อยเองขอฝากความฮักความแพงนี่ถึงมวลชนคนลาวเฮาทุกมุมโลกขอให้คนลาวเฮาทุกทานที่ได้นั่งชมนั่งฟังมีมุกมีใจที่ว่าอยากได้ชาติได้แผ่นดินด้วยกันก็ขอให้ฮักให้แพงกันขอขอบมุกขอบใจทุกทานที่ว่าสนับสนุนและอุ้มชู้กองทัพแห่งชาติ3 ดาวทัพทหารกะคนหักษาทางแผ่นดินอันนี้เป็นสมบัติอันดับค่าของปวงชนคนลาวเฮาเพราะฉะนั้นในค่ำคืนมื้อนี้ถึงพ่อแม่อายน้องได้นั่งชมนั่งฟังขน่อยออกในรายการก็มีข้อมูลแนวใดเมื่อจบการแสดงของขน่อยให้โทรเข้ามาออกความคิดความเห็นซอยกันบ้านเมืองเฮาเป็นแนวใดแล้วก็พี่น้องเฮาเจ็บปวดอยู่หม้องใดหรือว่าการสูญเสียวงศ์ตระกูลในญาติพี่น้องเฮาใครเป็นคนฆ่าเฮาทิ้งแม่นผู้ใดโยนเฮาลงน้ำลงห้วยลงเหวก็ถ้ามีความเจ็บปวดอยากระบายอารมณ์ก็ขอเชิญขน่อยให้เข้ามาเปิดอกเปิดใจนำขน่อยเองน้ำแทงผู้เก่าออกมาสิเป่าเว้าแต่ความจริงนี่เพราะฉะนั้นมื้อนี้ขน่อยก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าได้ออกซ่าการเทคนิคมันบ่อยากสะดวกสบายปานใดทั้งอย่างใดก็ฝากความหวังนี่ทั้งถึงพ่อทั้งแม่ทั้งอ้ายทั้งน้องทุกทวนหน้าลาวนอกและลาวในเฮาคนลาวเฮาทุกมุมโลกนี่ถ้าได้นั่งชมนั่งฟังขน่อยเองเป็นตัวแทนของกองทัพแห่งชาติก็หวังอย่างยิ่งว่าผิดถูกหรือว่าสำเนียงบ่สดบ่ใสก็ขอโทษขออภัยกันหน่อยเพราะว่าขน่อยเองบ่แม่นนักเรียนที่ว่าจบมหาวิทยาลัยการปากเว้าหรือว่าการสื่อสารหรือว่าออกมาเป็นพิธีกรได้เรียนจบคักแน่บ่แม่นขน่อยเป็นคนพอให้เช้าหน้าพอขาเช้าขายทหารกับทหารน้อยๆขน่อยทหารชั้น2รับใช้กองทัพแห่งชาติรับใช้ชาติใช้แผ่นดินเพราะฉะนั้นกองทัพแห่งชาติมีคำขวัญว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญเทิดทูนถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิต
และเจ้าฝ่าห่มขาวทุกพระองค์ของคนดาวเฮาทุกมุมโลกคนดาวเฮาเป็นห่วงและนับหนาและถือตาขอให้พระองค์ทุกพระองค์เป็นมิ่งขวัญของปวงชนคนดาวตลอดไปขน้อยขอเฮียนไปถึงที่ปรึกษาสูงสุดของ3เหล่าทัพทหารกล้าคือท่านนายพลชุดใจวงศ์สวรรค์ท่านนายพลบัวทองโพธิวงศาท่านนายพลศรีรัตน์พระธรรมวงศ์ทั้ง3ท่านที่ว่าเป็นที่ปรึกษาสูงสุดของกองทัพแห่งชาติคือนักรบพิเศษ3เหล่าทหารกล้าพลนักพิรินขอให้3ท่านและครอบครัวเฮือนซ่านลูกหลานมีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้อายุมันและควรยืนได้เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานถ้าอันเท่าที่จะน่านได้ขน้อยแต่ขน้อยขอเฮียนไปถึงที่ปรึกษา3เหล่าทัพทหารกล้าคนหักษาทางแผ่นดินเฮียนไปถึงท่านพันตรีขุนเมืองบอยะพอธรรมศาสตร์และย่าเจ้าปุณทอนณจำปาสักและโดยเอกเข็มทิพย์โพโซนโดยเอกแก้วหอมสมบัติโดยเอกคำแดงน้ำมะวงและโดยเอกบุญเกี่ยมพรวิจิตรและทานโอเวอร์เตอร์ดุนซีและมีอีกคือย่าต่อไปเขาจะมีอีกที่ปรึกษาเขาคนหนึ่งที่เขามาเพิ่นก็ได้มอบไม้มาให้กองทัพแห่งชาติคือนักรบพิเศษ3เหล่าทัพทหารกล้าคือย่าเจ้าไทยณจำปาสักเพิ่นก็สิได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาอันนี้ขน้อยเองหวังอย่างยิ่งว่าขอเฮียนไปถึงท่านเด้อเจ้าย่าเจ้าไทยณจำปาสักอยู่เมืองฝรั่งและครอบครัวลูกหลานท่านขอให้มีความสุขทุกประการเจ็บก็ให้เศร้าไข้ก็ให้สวงให้เป็นห่วงน้ำลูกน้ำหลานน้ำบาดน้ำเมื่อนก็ขอให้คุณปกปักรักษาท่านและขอพ่อแม่ท่านลูกหลานทีมงานของท่านให้ไปรอดปลอดภัยความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะอันนี้ขน้อยเองน้ำแทงฝากความคิดฮอดและคิดถึงทุกทานที่ตรงไหนทุกอยู่ทุกโลกเพราะว่าคนลาวเฮาอยู่ทั้งในและนอกขอให้เข้ามาจับมือถือแขนเป็นกองทัพแห่งชาติพระราชจักรลาวเป็นคนหักชาติหักแผ่นดินด้วยกันขน้อยถึงจังไดก็ขอฝากพิเศษไปถึงพี่น้องคนลาวเฮาลาวยุคใหม่ปัจจุบันนี้ทั้งเมืองลาวถึงจะในลูกหลานติดตามรายการก็ขอให้ทรงคิดต่างๆเข้ามาให้ดวงหลายเพราะว่าที่ต่อไปมีโอกาสจะออกในหน้าจอให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้ฟังการชกกับพวกเครือของพรรคและรัฐเพราะฉะนั้นในคำคืนมื้อนี้ขน้อยที่ได้เรื่องเล่าของมันที่ได้กล่าวในคำคืนมื้อนี้แม่นเรื่องชกกับพวกเครือของพรรคและรัฐความชั่วความเบื่อหน่ายพี่น้องประชาชนขนาดใดและความจิบหายไปหมดอยู่ในเมืองลาวจำได้แต่เนื้อหอดใจเพราะว่าลูกหลานคนได้ส่งข้อมูลมาให้ก็ชื่อว่าตามนั้นถึงอย่างไรท่านขน้อยเองเป็นพิธีกรก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าถ้ามันบ่โปร่งใสหรือว่าอันนี้ขน้อยก็รับข้อมูลมาก็ว่าตามข้อมูลแต่เนื้อหอดใจเป็นจังไดเขตนั้นเป็นแนวใดเขตนี้เป็นแนวใดอันนี้มื้อนี้เฮาจะออก
เรื่องสกปรกของพรรคนั่นล่ะปิดบังหูปิดบังตาพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นDecades back, in late 1972, South Vietnam and the United States were winning the Vietnam War decisively by every conceivable measure. That's not just my view. That was the view of our enemy, the North Vietnamese government officials. Victory was apparent when President Nixon ordered the U.S. Air Force to bomb industrial and military targets in Hanoi, North Vietnam's capital city, and in Haiphong, its major port city. And we would stop the bombing if the North Vietnamese would attend the Paris peace talks that they had left earlier. The North Vietnamese did go back to the Paris peace talks, and we did stop the bombing, as promised. On January the 23rd of 1973, President Nixon gave a speech to the nation on primetime television, announcing that the Paris Peace Accords had been initialed by the United States, South Vietnam, North Vietnam, the Viet Cong, and the accords would be signed on the 27th. What the United States and South Vietnam received in those accords was victory. At the White House, it was called VV Day, Victory in Vietnam Day. The U.S. backed up that victory with a simple pledge within the Paris Peace Accords, saying should the South require any military hardware to defend itself against any North Vietnam aggression, we would provide replacement aid to the South on a piece-by-piece, one-to-one replacement, meaning a bullet for a bullet, a helicopter for a helicopter, for all things lost, replacement. The advance of communist tyranny had been halted by those accords. Then it all came apart. And it happened this way. In August of the following year, 1974, President Nixon resigned his office as a result of what became known as Watergate. 3 months after his resignation came the November congressional elections, and within them the Democrats won a landslide victory for the new Congress. And many of the members used their new majority to defund the military aid that the United States had promised, peace for peace, breaking the commitment that we made to the South Vietnamese in Paris to provide whatever military hardware the South Vietnamese needed in case of aggression from the North. Put simply and accurately, a majority of Democrats of the 94th Congress did not keep the word of the United States. On April the 10th of 1975, President Gerald Ford appealed directly to those members of the Congress in an evening joint session televised to the nation. In that speech, he literally begged the Congress to keep the word of the United States. But as President Ford delivered his speech, many of the members of the Congress walked out of the chamber. Many of them had an investment in America's failure in Vietnam. They had participated in demonstrations against the war for many years, and they wouldn't give the aid. On April the 30th, South Vietnam surrendered, and re-education camps were constructed, and the phenomenon of the boat people began. If the South Vietnamese had received the arms that the United States promised, would the result have been different? It already had been different. The North Vietnamese leaders admitted that they were testing the new president, Gerald Ford, and they took one village after another, then cities, then provinces, and our only response was to go back on our word. The U.S. did not resupply the South Vietnamese as we had promised.
It was then that the North Vietnamese knew they were on the road to South Vietnam's capital city, Saigon, that would soon be renamed Ho Chi Minh City. Former Arkansas Senator William Fulbright, who had been the chairman of the Senate Foreign Relations Committee, made a public statement about the surrender of South Vietnam. He said this, "I am no more distressed than I would be about Arkansas losing a football game to Texas." The U.S. knew that North Vietnam would violate the accords, and so we planned for it. What we did not know was that our own Congress would violate the accords, and violate them, of all things, on behalf of the North Vietnamese. That's what happened. I'm Bruce Hershenson.
าวในสามเหล่าทหารกาองค์กันอาณาปวงประชาให้ยืนยงอยู่ลาวแดงขายศาสตร์มันสราดผู้ที่คงคู่พวกเขาต้องสู้ปราบศัตรูให้พ้นแผ่นดินพื้นทุ่งสีแดงสร้างห่มขาวเธอชูนไว้ศูนย์ห่วงน้ำใจดำรงไว้ผู้แผ่นดินห่มลาวทั้งศาสตร์เอาเลือดหยาดลากแผ่นดินแม้สิ้นสูญสิ้นขอแผ่นดินลาวพ้นภูเขาสนศาสตร์ลาวในสามเหล่าทหารกาพร้อมเพียงกันมาขันอาสาไหลพวกใจสามแก้วแดงแห่งศาสตร์มันบังอาจอาวีเยียบยามขับไล่ประนามพวกเวียดนามฮานอยออกไปสนศาสตร์ลาวในสามเหล่าทหารกาพร้อมกันลุกมาขันอาสาไล่พวกประเผด็จการองค์กลางผู้ศาสตร์เอกราชอ้านพวกหมู่มารสามเหล่าทหารสามานขับไล่ศัตรูสนศาสตร์ลาวในสามเหล่าทหารกาองค์กันอาณาปวงประชาให้ยืนยงอยู่ลาวแดงขายศาสตร์มันสราดผู้ที่คงคู่พวกเขาต้องสู้ปราบศัตรูให้พ้นแผ่นดินพื้นทุ่งสีแดงสร้างห่มขาวเธอชูนไว้ศูนย์ห่วงน้ำใจดำรงไว้ผู้แผ่นดินห่มลาวทั้งศาสตร์เอาเลือดหยาดลากแผ่นดินแม้สิ้นสูญสิ้นขอแผ่นดินลาวพ้นภูเขาจนศาสตร์ลาวในสามเหล่าทหารกาพร้อมเพียงกันมาขันอาสาไหลพวกใจสามแก้วแดนถิ่นศาสตร์มันบังอาจอาวีเยียบยามขับไล่ประนามพวกเวียดนามฮานอยออกไปขับไล่ประนามพวกเวียดนามฮานอยออกไปขับไล่ประนามพวกเวียดนามฮานอยออกไปสบายดีครับสบายดี สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการคนนักศาสตร์คนนักประดิ่งคนรบพิเศษ3ระดับทหารกาแห่งกองทัพแห่งศาสตร์แห่งพระจักรลาววันนี้ข้าพเจ้าดร.ฟารีท่านสัจจะและท่านร้อยเอกคุณมณีวงศ์เป็นพิธีกรประจำในรายการของคนนักศาสตร์คนนักประดิ่งเนาะก่อนจะเข้าทั้งรายการข้าพเจ้าเองขอเรียนมาถึงท่านในพุทธเจ้าวงศ์สวรรค์ประธานที่ปรึกษาสูงสุดของ3เหล่าทหารกาขอเรียนมาถึงทานในพลบัวทองปฏิพงษาและทานในพลสลักปฐมวงศ์ประธานที่ปรึกษาสูงสุดของ3เหล่าทหารกาพร้อมด้วยขอเรียนมาถึงคณะที่ปรึกษาของ3เหล่าทหารกาทุกท่านเช่นยพเจ้าบนทรณจำปาสักท่านร้อยเอกแก้วหอมสมบัติท่านพันตรีคุณเมืองบ่อท่านร้อยเอกบุษนเข้มติดท่านร้อยเอกคำแดงนามวงศ์ท่านร้อยเอกบุตรเกี่ยมพรปิจิตท่านยพออเปอเรเตอร์ประดาดุษย์โดยความเคารพและนับถือเป็นอย่างสูงขนาดเขาเห็นนับถือมาทั้งหัวหน้าเขตของ3เหล่าทหารกาทุกเขตทุกประเทศแต่ขอแสดงความหักแพงและนับถือมาทั้งสมาชิกของ3เหล่าทหารกาพร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนลาวทุกคนทุกแห่งในโลกนี้ทุกชนชั้นชนเผ่าเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์วันที่6โมงของรัฐแคลิฟอร์เนียของเดือน9 2017กลับมาพบกับรายการตามเดิมในตอนแรกของวันศุกร์ครับเจ้าเองเป็นผู้จัดการพร้อมด้วยท่านสัจจะและท่านเลยคุณมานิวงศ์พี่น้องก่อนจะ บอกไปเรื่องอื่นมื้อนี้ครับเจ้าเองขอถือเวลานี้เนาะโอกาสนี้ได้อธิบายจักเล็กจักน้อยเนาะเกี่ยวกับเป็นหยังพวกเขาจึงเอาพูดของพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตเฮาออกมาเป็นภาษาเพราะพวกเขามีความเคารพและนับถือเทิดทูนในความดีความงามของเพิ่นใน
ระยะเวลาที่เพิ่นปกครองประเทศพร้อมด้วยท่านพ่อของเพิ่นในเมื่อก่อนเพิ่นจะขึ้นรับราชการหลายร้อยปีต่อกันมาจนถึงรุ่นสุดท้ายของสมเด็จพระบาทพระเจ้ามหาสิริศรีสว่างวัฒนาการปกครองในระบบคิงดัมนั้นในระบบราชาธิปไตยก็มีเสรีประชาธิปไตยทุกอย่างแต่บางคนก็คิดว่าราชาธิปไตยนี่เป็นระบอบที่ดีเต่งอันนั้นมันเป็นคำนาบขู่ของเราแดงมันเป็นคำแอบอ้างของเราแดงที่เว้าขึ้นมาเพื่อตัวยั่วประชาชนคนลาวอยู่ในประเทศ